สุภาษิตไทยกระต่ายหมายจันทร์ผู้ชายที่หมายปองหญิงสูงศักดิ์ฐานะดีกว่าตนเองความหมายนี้ได้ยินกันอยู่บ่อยๆและคุ้นเคยเช่นผู้ชายคนนี้มีฐานะยากจนแต่แอบชอบผู้หญิงที่มีฐานะรวยกว่าตนเองจึงถูกครอบครัวฝ่ายหญิงดูถูกว่าเป็นกระต่ายหมายจันทร์ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ในสุภาษิตต่อไปนะ